ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วเคยมีสภาพเป็นแบบนี้ครับแต่ปัจจุบันนี้ครับพื้นที่50 ไร่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้กลายเป็นป่าเป็นสวนเป็นแหล่งน้ำเป็นอาหารเป็นอาคารที่ได้รับรางวัลการออกแบบระดับประเทศและระดับนานาชาติพูดถึงไฮไลท์ของที่นี่ก็คือข้างหลังของเรานะครับ อันนี้เรียกว่าอาคารใบไม้อาคารใบไม้ค่ะและยังเป็นที่ฝึกวิชาหาเลี้ยงชีพให้กับคนนับพันชีวิตโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายบ้านเรียนเราก็อันนี้ก็คือสร้างกันเองนะคะครับโจทย์ของที่นี่พอมันเป็นศูนย์เรียนรู้มันจึงไม่ใช่แค่สร้างอาคาร ครับ แต่ว่ามันคือการที่ทุกคนได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปด้วยเขาทำแบบนี้ได้ยังไงและทำไปเพื่ออะไร Green Day 1 วันกับพี่ก้องกินกรีนวันนี้มาอยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พอเพียงพันนาเขาใหญ่จ้าได้ยินว่าเมื่อก่อนนี้สภาพไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมครับที่ประมาณเนี่ย50 ไร่เนี่ยต้นไม้มีไม่ถึง10 ต้นใครจะเชื่อครับว่าเคยเป็นพื้นที่แห้งแล้งดินแดงๆมาก่อนนะฮะนี่คือสิ่งที่พี่ๆเนรมิตขึ้นมาก้องกินกรีนถูกใจสิ่งนี้ครับ เพราะว่าที่นี่คือศูนย์รีไซเคิลใช่ไหมฮะใช่จุดแยกขยะจุดแยกขยะของที่ศูนย์พันนานี้เราไม่สามารถอยู่ในโลกแบบวิธีเดิมๆได้อีกแล้วอยากให้ทุกคนก็เหมือนกับกลับมาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ผมอยู่กับพี่พึ่งพี่มีแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยฮะโอ้โหที่นี่บรรยากาศดีมากๆผมมารอบที่2แล้วรู้สึกว่าโอ้โหร่มมากเลยครับแล้วก็สวยมากงานออกแบบอะไรก็ดีประทับใจมากก็เลยต้องนัดพี่ๆมาแนะนำให้รู้จักอีกทีครับแบ่งปันความรู้หน่อยนะครับเบื้องต้นเลยอยากจะให้พี่ๆแนะนำหน่อยครับว่าที่ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พอเพียงพันนาเขาใหญ่เนี่ยนะครับคืออะไรมีไว้ทำอะไรจริงๆที่นี่เหมือนกับว่าเราเป็นคนเมืองเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราห่างไกลกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแต่ว่าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสไปเรียนรู้เรื่องนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราอยากให้ทั้งคนที่เรารู้จักหรือจริงๆก็คนไทยทั้งหมดได้เข้าใจว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของเกษตรกรหรือว่าชาวไร่ชาวสวนแต่มันคือทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยจริงๆมันก็มีเรื่องของคนเมืองเนาะที่ก่อนหน้านี้เวลาเราอยู่ในเมืองเราเอาจริงๆคือเพิ่งแต่งเงินแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตต่อไปได้ยังไงถ้าเจอวิกฤตต่างๆอย่างที่เราเจอณปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างโควิดที่ผ่านมาก็เจอคริสิสใช่ไหมคะคนโดนให้ออกจากงานแล้วก็ไปไม่เป็นคราวนี้พอเราได้เรียนรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พึ่งตนเนี่ยเราก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่พี่พึ่งบอกว่ามันเราทุกคนควรจะได้เรียนรู้แล้วหันกลับมาพึ่งตนเองค่ะมีความมั่นใจในตัวเองกลับมาพึ่งทักษะมือของเราซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเราไม่เคยได้เรียนรู้แล้วมันหายไปครับผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้เลยใช่ด้านศาสตร์พอเพียงเลยเราเรียนรู้แล้วก็เลยอยากที่จะส่งต่อใช่ก็เลยต้องหาพื้นที่สักที่หนึ่งที่เป็นตัวอย่างด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมตั้งแต่กี่ปีนะฮะตั้งแต่ปี58ใช่ไหมครับใช่เริ่มไปตอนนั้นไปอบรมปี58ก็ไปอบรมบ้านดินมาก่อนกับพี่โจนของเครือข่ายพี่โจนเสร็จแล้วเราก็มีคนมาชวนอีกบอกมาอาจารย์ยักษ์มีก็มาบอกว่าหาเพื่อนไปแล้วเราก็มีโอกาสตามอาจารย์ไปนะตอนนั้นอาจารย์ก็ชวนว่าใครแบบอยากจะไปฟื้นฟูต้นน้ำน่านกับผมบ้างตอนนั้นในภาพอ่ะไม่รู้อะไรก็ต้นน้ำน่านก็คิดว่าผมก็ต้องมีต้นน้ำอะไรอย่างงี้พอไปถึงมันคือป่าเขาหัวโล้นเนาะก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่รู้สึกว่าโหมันไม่มีรุนแรงขนาดนั้นเนาะมันเป็นจุดที่ให้เข้าใจเลยว่ามีหน้าทำไมเราจึงต้องขึ้นมาฟื้นฟูเพราะมันไม่เหลือนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเมื่อ10 ปีที่แล้วใช่แล้วก็มาฟื้นฟูที่พื้นที่แห่งนี้เลยไหมครับได้ยินว่านี้เป็นเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่อย่างนี้สภาพไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนี้ก็เขาใหญ่ตอนนั้นมาก็มีฝันว่าอยากจะทำรีสอร์ทคนนี้มีฝันเขาใหญ่ก็จริงๆมันก็เหมือนพื้นที่ในประเทศไทยที่เป็นที่ถูกเอาจากป่าเนี่ยมาตัดแล้วก็มาทำการเกษตรเชิงเดี่ยวก็จะมีนี่แหละค่ะมันสำปะหลังข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นทั่วไปที่มาที่นี่ก็เป็นที่ร้างแบบเรียกว่าไม่มีต้นไม้ที่ประมาณเนี่ย50 ไร่เนี่ยต้นไม้มีไม่ถึง10 ต้นแสดงว่าเมื่อก่อนนี่คือเป็นดินยังไงสภาพเป็นไงฮะดินแดงเลยเป็นไร่มันเลยใช่แห้งแบบไม่มีอย่างนี้เลยนะคะคือเวลาเราขุดจอบลงไปคือดินแดงแห้งร้อนและภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะฮะอันนี้คือภาพก่อนหน้าที่จะมาเป็นสวนแห่งนี้
สถานที่เดียวกันใช่ไหมครับพี่ ใช่ ภาพที่พี่โชว์ให้ผมดูเมื่อกี้กับที่นี่คือแสดงว่าต้นไม้คือตอนนั้นไม่มีต้นไม้อะไรเลย ไม่มีก็อย่างที่บอกอะ50 ไร่มีอยู่ประมาณ10 ต้นอะ แล้วในจังหวะนั้นที่พี่ๆมาแล้วมันมองไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย มีแต่ดินแดงๆอ่ะ ค่ะ มันจะแบบแล้วสเต็ปที่หนึ่งเราควรจะเริ่มจากอะไรอะไรเงี้ยฮะ ก็ หยิบจอบมาแล้วแบบยังไงต่อดี หรือว่าโทรเรียกผู้รับเหมาเอารถมาขุดเลยหรือยังไง จริงๆอะค่ะตอนที่เราเรียนจบอะถามว่าเราเห็นภาพไหมสำหรับพี่คนเมืองแท้ๆอย่างเงี้ย ครับ คือยังไม่เห็น อืม แต่สิ่งที่พี่ไปพวกเราไปคือเราตามอาจารย์ยักษ์ณตอนนั้น อ๋อ คือมีการเอามือนะคะ ครับ เราไปเอามื้อหลาย ๆ ที่ อ่า เราไปเห็นพื้นที่บริบทของตรงสภาพแวดล้อมตรงนั้น ครับ ค่ะ แล้วเราไปเนี่ยการเอามื้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราได้วิชา การเอามือคือการไปช่วยเหลือ ไปช่วยเหลือกัน ไปช่วยเหลือ ไปช่ กั วย น เหลือกัน ใครอยากจะปลูกอะไรอยากจะปรับปรุงพื้นที่อะไร ค่ะ ย่าง เหมือนกับ ครับผม การเอามื้อการลงแขก อ่า บางทีบ้านไหนทำนาเราไปลงแขกช่วยกัน ครับ ค่ะ ครับ เราไม่ได้เริ่มจากอย่างที่บอกไม่ได้เริ่มจากพื้นที่ฉันต้องมานั่งขุด อืม ค่อยๆทำค่ะ ครับ จริงๆแปลงแรกที่เราทำก็คือพวกแรกนี่แหละที่เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ใช่ไหมครับโคกแรก ใช่ค่ะพอใหม่ๆมาเลยปุ๊บก็1คุณน้องเอาดินจากหนองเอาไปไหนละดินมันมหาศาล อ๋ออ อาจารย์ก็ให้มาทำโคก หนองตัวนั้นน่ะเหรอครับ ใช่ ใช่ อ๋อขุดหนองแล้วเอาดินมาทำให้มันเป็นเนินเป็นโคกอย่าง ใช่ นี้ เห็นไหมคะว่าในบริเวณรอบๆโพกเนี่ยเราก็ขุดข อ๋ อ อง มี ไส้ไก่ เป็น ขั้น คู ขั้น รอบๆ ใช่เป็น ห คู มุนวน รอบ เป็นคล้ายๆก้นหอยป่ะ ๆใช่ นี่ก็เป็นการเรียนรู้ไง โอ้ ว่าถ้าคุณไปเขาหัวโล้นคุณจะไปปลูกต้นไม้เฉยๆแล้วหน้าดินคุณก็หายไปหมดต้นไม้มันก็ไม่โต โต แต่ถ้าคุณขุดแบบนี้คุณเก็บน้ำเศษใบไม้ก็เก็บไว้ก็สามารถปกคลุมได้เนาะเห็นไหมเข้ามามันจะเย็นแบบ เย็น เย็นเย็นจริง เยอะมาก เย็น อันเนี้ยเป็นอันที่เรารู้สึกว่าเนี่ยคือคำตอบถ้าเกิดสมมุติว่ามันโลกมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะไปนั่งเปิดแอร์กันพ่นใส่กันเนี่ยมันก็ไม่ใช่คำตอบ ครับ นั้นเนี่ยการมีป่าแบบเนี้ยคือมันจึงได้ความร่มเย็นแบบธรรมชาติแถมมีอาหารการกินดีมี ครับ อากาศบริสุทธิ์เลยทุกเรื่องค่ะ ครับจังหวะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยใกล้ๆเที่ยงนะครับคุณผู้ชมใกล้ๆเที่ยงนะครับเราตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยมาถ่ายกลางแจ้งนี่ต้องร้อนแน่เลยนะฮะปรากฏว่าตรงนี้เย็นมากพี่เอพี่จิ๊บโอเคไหม ถือไปเองระวังระวัง อ่ะและที่ทุกคนเห็นความร่มรื่นตรงนี้นะฮะมีต้นไม้นาชนิด มีลำธารเล็กๆ เสียงน้ำไหลจุกๆๆๆนะครับโอ้โหตรงนี้ใครจะเชื่อครับว่าเคยเป็นพื้นที่แห้งแล้ง ดินแดงๆมาก่อนนะฮะนี่คือสิ่งที่พี่ๆเนรมิตขึ้นมา ภายในเวลาประมาณเท่าไหร่ครับถึงจะได้ประมาณ 6-7 ปีก็เห็นชัดนะ แต่จริงๆอ่ะ 6-7 ตั้งแต่ 6 เดือนแรกอ่ะ ครับ เราก็จะเริ่มเห็นพืชบางอย่างอย่าง ครับ เช่นกล้วยอะไรพวกเนี้ยมันจะโตง่ายโตเร็ว อ่ามั มันก็เริ่มมีนะมีอาหารการกิน แต่ว่า ครับ อุดมสมบูรณ์จริงมันก็จะค่อยๆ เติบโตมาเรื่อยๆ คือบางครั้งเราเดินมาเองเราหันไปเลยเราตกใจเองเลย อืม เพราะว่าพอเราเผลอๆปลูกทิ้งไว้มันก็โตขึ้นมาแบบเยอะมากโดยเฉพาะหน้าฝ ครั น บ เหมือนเขาเรียกอะไรฟ้าก็เลี้ยงให้เราด้วยลำธารนี่จริง ออ ๆ เป็นลำธารที่สร้างขึ้นมา แต่ว่ามันไม่ใช่เพื่อความสวยงามอย่างเดียว ค แต่ รับ ว่าหลักของมันก็คือทำยังไงให้พืชเนี่ยมันเติบโตได้นั้นพืชต้องมีความร้อนชื้น ครับ น้ำเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยหลักที่เราจะต้องหนึ่งก็คือพาเขามาเพื่อให้มาอยู่ในพื้นที่และ ครับ เก็บเขาให้อยู่ในพื้นที่ให้นานที่สุด อืม ไม่ได้ทิ้งลงไปอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพอเก็บเขาก็จะดูดซึม ครับ รากพืชก็จะได้ความชื้น ครับ นะคะแล้วเราก็จะมีห่มด้วยเนี่ยใบไม้ถ้ายังไม่มีใบไม้เราก็เอาฟางมาห่ม อืม แล้วก็พอห่มเสร็จความชื้นหนีไม่ได้ ครับ ก็เกิดเป็นร้อนชื้นเพราะฉะนั้น ครับ จุลินทรีย์อะไรก็จะเติบโตกิน ครับ อาหารย่อยอาหารให้พืชได้เร็ว อ่า พืชก็ดูดไปใช้ได้เยอะ จริงๆ เวลาการขุดบ่อเราก็ต้องอาจารย์ยักษ์สอนเลยว่า คือฝนตกคุณต้องเดินดูน้ำเราไม่ใช่ฝนตกแล้วอยู่ใน หลบ ใน ฝน ร่มนะคะ เราฝนเราอะขับรถเดินดูว่าน้ำมันหลากที่ไหน ครับ ตรงไหนเป็นที่เป็นแอ่งน้ำ เราก็จะได้รู้ว่าเราจะดักน้ำยังไง ตรงไหนที่แรงแล้วจะขุดใหญ่ขนาดไหน แล้วจะพาเขาไปเก็บในจุดต่ำสุดมันไหลไปตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ อืม ให้เข้าใจเหมือนแบบภูมิประเทศของพื้นที่ก่อนที่เราจะลงมือทำ ครับ เราโชคดีที่เราอยู่ใกล้ลำธารใหญ่ก็คือลำ ครั ตะ บ คอง ครับ เราก็เลยใช้ระบบโซลาร์เซลล์ อืม ดูดขึ้นมาแล้วก็พอเช้าเนี่ยเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นก็ทำงานให้เรา ครับ เขาก็ดูดมาเลี้ยงแล้วพอตอนเย็น อ๋อ มันก็ไม่ได้ต้องการน้ำมันก็ดับไปก็ไม่เป็นไร ก็ ครั ยั บ งมีความชื้นอยู่ในพื้นที่อะไรเลยค่ะ เนี่ยเราจะมีของไส้ไก่หนูของไส้ไก่แล้วก็ ครับ จะมีหลุมขนมครก ใช่ ใช่ไหมคะเรา หลุ จะ ม ล ข อง นมครกเป็น น้ำ ยังไงครับพี่มี เนี่ยค่ะมันจะเห็นเป็นหลุม อ๋อ ค่ะเพราะว่าเราต้องการดักตะกอนมันแล้วก็ ครับ ค่อยๆน้ำซึม
ลงไป ใช่แล้วสังเกตว่ามันจะกว้างของคลองไส้ไก่ ใช่ เพื่ออะไร อ๋อ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันชะลอเสร็จตะกอนมันก็จะค่อยๆ ตกตะกอนได้ ครับ แล้วก็ค่อยยก แล้วพอมันล้น ขึ้า มันก็ไปแบบช้า ทำไมต้องตกตะกอนก่อนแล้วค่อยไหลต่อ ค่ะก็เวลาในพื้นที่เนี่ยถ้ายิ่งเป็นเขาหัวโล้นหรืออะไรพื้นที่ไม่มีต้นไม้มันก็จะมีตะกอนดินมามหาศาลถ้าสังเกต ครับ น้ำเวลาท่วมมาเห็นไหมว่าน้ำมันจะเป็นสีชาเย็น ครับ มันก็เหมือนกันคือแล้วทำยังไงพอตะกอนพวกนี้ถ้ามันเราปล่อยไปเรื่อยๆมันวิ่ง ครับ ไปลงแม่น้ ครับ ำลำคลอง มันก็จะทำให้ตะกอนเนี้ยไปทำให้แม่น้ำลำคลองตื้นเขินแล้วที่สำคัญคือตะกอนเนี่ยมันคือหน้าดินที่ดี ครับผม ถ้าเราเก็บมันไว้ในพื้นที่เนี่ ครั ย บ แล้วเวลาพอมันเริ่มตื้นเนี่ยแค่นี้เราก็เอาอะไรขุดออกมาแล้วก็เอา ขุด ไป มาใช้ด้วย ใช่เอาไปใส่ต้นไม้แล้วเนี่ยไม่สูญเสีย อ๋อ แล้วก็ไม่ไปทำลายสภาพแวดล้อมส่วนรวมอย่างที่บอกก็คือเราไม่ได้เน้นน้ำบนดินโชว์สวยงามอย่างเดียว แต่เรา ครับ เน้นว่าทำยังไงให้พื้นที่เนี้ชุ่มชื้นเพ ครั ราะ บ น้ำบนดินพอแดดมามันก็เผา อืม แต่ถ้าน้ำใต้ดินเนี่ยมีอะไรคลุมอยู่มันไม่ไปไหน ครับนี่ฮะนี่เมื่อกี้เห็นพี่มีกวักน้ำแล้วอยากเล่นบ้างฮะ เย็นๆนะคะ เนาะ น้ำใสไหลเย็น น้ำใส นี่โชว์กินด้วย โอเค นี่พี่ ใช่ พี่หมิงโชว์หน่อย เขาจะฟิน พรี มา เซน ก เตอร์ หลักการในการปลูกนี่มีอะไรบ้างครับ ปลูกอะไรบ้าง เราก็เรียนรู้มาว่ามันมีเรื่องป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างป่าที่สำหรับเอาไว้ใช้นะคะ เอาไว้ตั้งบ้าน ครับ นะคะ แล้วก็เอาไว้กิน ครับ นะคะ สุดท้ายที่ได้มาก็คือความร่มเย็น ครับผ ไม้ ม ใช้นี่ก็ใช้เขาเรียกอะไรทำของใช้ตั้งแต่ตื่นมาเนาะ ครับ สบู่แชมพู อืม ใช่ หรือว่า ที่อันนั้น ใช้ทำยารักษาโรคก็ได้ ใช่ ห ครั รื บ อใช้ทำประโยชน์ใช้สอยอื่นๆ อย่างเช่น เครื่องนึ่งห่มหรืออะไร ครับ ต่างๆ ได้ แล้วก็อยู่ก็ประเภทสร้างบ้านทำของอะไรที่เกี่ยวกับการอยู่อาศัย ครับ นะคะนั่นแหละ อืม แล้วก็กินกันแน่นอนเรื่องกิน ก็เนี่ยค่ะคือเราก็ปลูกให้มันคละกันไปใน ครับ บริเวณนี้ ค่ะ จะเห็นว่าเราก็จะมีของที่เราทานได้ อืม นอกเหนือจากนั้นก่อนป่า3 อย่างประโยชน์4 อย่างมัน ครับ มีป่าไม้5 ระดับด้วย ครับ ไม้ชั้นสูง ครับ นะคะชั้นกลาง ไม้เตี้ย ครับ ไม้เลี่ยดินแล้วก็ไม้หัวใต้ดิน อ่า คือมันจะทำให้เรามีความผสมผสานของพืชแล้วก็รากพืชที่มันลงไปใต้ดินนะคะ ครับผม ค่ะ มันก็ด้วยความที่ว่าถ้าไม้ชั้นสูงรากมันก็จะลึ ครั ก บ ใช่ไหมคะดังนั้นคือ การเอาน้ำลงไปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลึกตามรากของต้นไม้นั้น อืม ๆค่ะเราก็ปลูกให้มันหลากหลาย ครับ พื้นที่เราก็จะได้มีความหลากหลายของ อืม ของจุลินทรีย์ รากพืชที่มีระดับลึกระดับกลางระดับตื้นเนี่ยมันเก็บ ครับ น้ำทุกระดับ แล้วยิ่งเรามีใบไม้ห่มปกคลุมเนี่ยพืชเองเนี่ยก็จะได้รับความชื้นตลอด ฟันแฟกต์ที่เห็นหนองน้ำที่มีหินขนาดใหญ่ตั้งเรียงรายอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปขุดเอาหินที่ไหนมาวางประดับนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นหินที่ฝังอยู่ใต้ดินและอยู่ในพื้นที่แห่งนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีการขุดดินออกไปนะครับ เพื่อที่จะสร้างเป็นหนองในการเก็บน้ำนะครับ และก็จะเจอหินเหล่านี้นั่นเอง ส่วนดินที่ขุดออกไปนะครับ ก็จะเอาไปทำเป็นโคกเป็นเนินในการปลูกป่าทำสวนในส่วนอื่นๆครับ โอ้ยตรงนี้สวยจังเลยครับพี่ อ๋ออันนี้ อั เป็น น นี้เอาไว้ทำอะไรครับ จริงๆ มันเป็นอาคารกิจกรรม ครับ ค่ะ ขออนุญาต ก็ นั่ง จะ ฮะ เน้นเรื่องสุขภาพนะคะกิจกรรมอย่างพี่มีสอน ครับ ทำแชมพูสบู่ แปรรูป ก็เป็นการเรียนแบบห้องเรียนธรรมชาติ ครับ นี่ก็ได้มาจากอาจารย์ยักษ์เหมือนกันอาจารย์ก็บอกว่าเหมือนเราเรียนอยู่ในแต่ห้องแล้วก็ได้แต่ความรู้แต่ถ้าธรรมชาติเราก็ได้ทั้งผ่อนคลายด้วยได้ ครับ สัมผัสแล้วก็ความซึมซับหรืออะไรมันก็จะทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนนะก็เราก็เอาเรื่องนี้ไปใช้กับเด็ก ๆด้วยนะคะนั่นเนี่ยที่เรียนเราก็เลยจะเป็นกึ่งอย่างเงี้ยอเนกประสงค์เนาะ พูดถึงไฮไลท์ของที่นี่ก่อนก็คือข้างหลังของเรานะครับ อันนี้เรียกว่า อาคารใบไม้ อาคารใบไม้ ค่ะ สวยมากแล้วก็ได้ยินว่าได้รับรางวัลด้านการออกแบบอะไรด้วยใช่ไหมครับผม ใช่ พี่ ค่ะ พี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ ก็อาคารนี้เป็นโจทย์ก็คือพอ ครับ เราสร้างศูนย์เนี่ย อืม อาจารย์ยักษ์ท่านก็บอกว่าท่านเชื่อว่าจะมีวิกฤตที่ใหญ่ ครับ ในอนาคต อืม ให้เราเตรียมตัวที่เป็นศูนย์ฝึกเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นศูนย์อบรมอย่างเดียวก็ต้องมีพักพิงแล้วสามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ครับ ในการอยู่ดังนั้นเนี่ยแต่ก็โจทย์แรกก็คือต้องอบรมได้แล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้ามันเกิดวิกฤตเนี่ย ครับ คนจะอยากที่จะเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการรองรับจึงให้มองพื้นที่ที่ใหญ่พอควรถ้าคุณมีกำลัง ครั ก็ บ คือเหมือนกับที่ในหลวงท่านบอกว่าให้ทำให้พอเหมาะพอตัว ครับ แล้วก็โอเคเราก็สามารถที่จะพอทำได้อาจารย์ก็บอกงั้น ผมตั้งเป้าไว้ 1,000 คนที่จะ ครับ เข้ามาในศูนย์แห่งนี้ถ้ามันเกิดอยากมาเรียนรู้หรือเกิดวิกฤตนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาอยู่แบบหรูหราอะไรนะ แต่ว่าสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขที่พอเหมาะกับสถานการณ์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีโจทย์ในส่วนตัวของเราเองที่ตั้งคำถามเหมือนกันว่า แล้วการเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ครับ
ในแบบที่บอกว่ามันสามารถทำในแบบที่พอเหมาะพอตัวไม่เบียดเบียนใครเราก็เลยตั้งคำถามไปกับอาจารย์ว่าอาจารย์คะแล้วถ้าเราอยากให้มันรู้สึกว่าเราก็มีความลื่นลมในการมาอยู่เพราะว่าเราเก่งก็เรียนดีไซน์มาด้วยก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันตอบโจทย์ในใจเราด้วยก็เลยอาจารย์ก็บอกก็ได้ไงในหลวงท่านบอกว่าอย่างนี้เราก็เลยเอาแบบไปนำเสนอเพราะว่าได้คุณวินวรวรรณเป็นเพื่อนที่ลาดกระบังนะคะสถาปัตย์ก็วินก็เป็นคนที่เข้าใจเรื่องของการออกแบบที่ในเชิงของการรักสิ่งแวดล้อมหรือต่างๆแล้วมีผลงานแล้วก็เลยคุยกันก็เลยเป็นโจทย์บอกว่าวินก็เลยเสนอแบบมาตอนแรกก็มันก็ดูโฉบเฉี่ยวเนาะแต่ว่าเขาก็เริ่มเขาเข้าใจแล้วเขาก็เลือกการใช้วัสดุไม่ว่าจะเอาดินมาฉาบสีเอาดินในท้องที่นี่เลยค่ะเนี่ยสีส้มๆแดงๆนี่คือดินในพื้นที่เลยแต่เราก็ต้องเพิ่มเทคนิคอะไรผสมอะไรเข้าไปนะคะแล้วก็หลังคาเนี่ยก็เป็นทำจากไม้ไผ่ซึ่งก็เป็นวัสดุพื้นบ้านของไทยที่เอามามีผ่านกรรมวิธีแล้วก็มาใช้ได้ก็ได้ประโยชน์ทั้งเรื่องความร้อนด้วย ก็คือหลักๆใช้ในการที่จะอบรมมีห้องมีอะไรอย่างนี้พื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนใช่อบรมเราเนี่ยไม่ได้อบรมในห้องอย่างเดียวเราอบรมข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้พื้นที่ทั้งหมดให้คนเห็นว่าการจัดการพื้นที่หรือว่าวิถีชีวิตที่อยู่ที่เนี่ยถ้าคุณมีพื้นที่หนึ่งเนี่ยแล้วคุณต้องการจะมีวิถีชีวิตเนี่ยคุณต้องทำไงอย่างเช่นการปลูกเนี่ยเด็ดแล้วไม่ทันไรเด็ดซะแล้วก็เรียกอะไรมีทั้งอาหารยาอะไรครับเนี่ยพี่มีที่เด็ดมาให้เดาโอ้โหความรู้ผมนี่เป็นศูนย์เลยครับคืออะไรอันนี้ค่ะมันเป็นเสลดพังพรใช่พญายอพญายอที่บางทีก็จะเรียกชื่อเดียวกันเสลดพรตัวเมียใช่เราโดนอะไรกัดเราก็มาออกมาแล้วก็ขย้ำแล้วก็ปลูกเริ่มตั้งแต่สิ่งที่ปลูกก่อนเลยรอบๆเนาะเป็นได้อาหารก็ได้เป็นยาก็ได้แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยค่ะมันก็จะมีถ้าทั่วไปก็จะท้องร่องจริงเราก็จะเรียกว่าคลองไส้ไก่โจทย์ของมันเนี่ยที่ซอเป็นร่องตรงนี้ใช่มันจะเป็นตัวดักน้ำเพราะอะไรมวลมหาศาลเหมือนหลังคาเนี่ยมันคือพื้นที่เก็บน้ำถ้าปกติมันก็จะทิ้งไปเลยใช่ป่ะคะพอทิ้งไปเลยมันก็ไหลลงที่ต่ำมันก็ทิ้งไปเลยแต่ว่าโจทย์ของคลองไส้ไก่มันก็คือเก็บน้ำยังไงให้อยู่ในบริเวณพื้นที่นั้นได้นานที่สุดนี่ออกแบบพื้นที่รอบๆนี่ก็คือเชื่อมโยงกับน้ำบนหลังคาใช่แล้วก็อยากให้มันแข็งคือธรรมชาติน้ำก็จะวิ่งแบบคดเคี้ยวบ้างมีเล็กๆแคบๆกว้างๆบ้างก็เหมือนตึกตื้นๆลึกๆก็ซึมน้ำไปวิ่งเร็วบ้างช้าบ้างเกิดออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นปูนหรือเป็นดินหรืออันนี้เป็นการประยุกต์เอาดินกับปูนมาผสมกันแล้วก็จะมีตัวเหมือนโพลิเมอร์ที่ช่วยไม่ให้มันหลุดล่อนเพราะว่าเราก็ต้องการความคงทนและการใช้งานกับคนจำนวนมากนะคะแล้วก็มีส่วนรับประทานอาหารเนาะก็เป็นค่ะตรงนี้เป็นที่โถงกว้างๆผมเห็นในภาพเวลาจัดกิจกรรมแล้วก็จะมีพี่ๆมานั่งฟังทำกิจกรรมกันค่ะก็แล้วแต่เป็นอเนกประสงค์ด้วยแต่จริงๆหลักๆก็คือออกแบบเป็นที่ทานอาหารครับก็จะมีที่ล้างจานนะครับแล้วก็ที่ผมชอบมากคือตรงโน้นนะฮะขออนุญาตแวะไปดูหน่อยนะครับกล้องกินกรีนถูกใจสิ่งนี้คอนเซ็ปต์ของพี่ก้องมุมแยกขยะกล้องกินกรีนถูกใจสิ่งนี้ครับแล้วแยกแบบแยกดีมากน่ารักมากคือเอาอย่างแรกก่อนดีไซน์ถังขยะเนี่ยเฟรนลี่ฮะอยากจะเอาเข้ามาใช้อยากจะเข้ามาแบบว่ามาดูมาอะไรอย่างนี้นะครับโอ้ที่นี่แยกละเอียดเหมือนกันนะครับแยกไม่แต่ถุงก็ศึกษาไปเรื่อยๆจนก็เริ่มเข้าใจว่านี้เป็นอันที่ควรจะทำให้ต่อไปการส่งต่อไปที่ต่างๆมันง่ายขึ้นแล้วจริงๆเราก็มีฐานใหญ่เดี๋ยวไว้ไปดูค่ะครับผมคนที่นี่ให้ความร่วมมือแค่ไหนฮะใช่คือช่วงแรกๆก็ยังแบบนั่นเนาะเราก็ปรับไปเยอะก็ทดลองทำแล้วให้เขามีส่วนร่วมในการคิดเนี่ยไม่ว่าจะออกแบบหรืออะไรพอเริ่มแบบเริ่มทำบ่อยๆจริงๆมันก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะเป็นวิถีจริงๆซึ่งตอนหลังก็ดีขึ้นเยอะมากไม่ใช่เฉพาะที่นี่เขาก็กลับไปทำที่บ้านด้วยครับที่อาคารนี้ได้ยินว่าได้รับรางวัลเยอะมากพอจำได้ไหมครับมีอะไรบ้างมีของสมาคมสถาปนิกสยามนะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเป็นจากประเทศไต้หวันเป็นระดับอินเตอร์เหมือนกันโอเคครับไปดูจุดอื่นต่อดีกว่าครับไปดูทางด้านโน้นดีไหมครับกล้องกินกรีนถูกใจสิ่งนี้ครับ เพราะว่าที่นี่คือศูนย์รีไซเคิลใช่ไหมฮะจุดแยกขยะของที่ศูนย์พัฒนานี้แล้วมีเจ้าหน้าที่ยืนนอนเฝ้าอยู่ด้วย คือจะบอกเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยเจอพี่มีพี่พึ่งเนี่ยตอนเราไปทริปฟามิคัตสึก็คือเป็นหมู่บ้านที่เขาจัดการขยะแยกขยะ20กว่าชนิดที่ญี่ปุ่นนะครับที่หลายคนต้องบินไปดูงานที่นั่นนะครับและก็ได้รับแพชชั่นและความฝันของพี่ๆว่าอยากจะมาทำคล้ายๆกับศูนย์แยกขยะที่นี่ครั้งที่แล้วผมมายังไม่เจอนะฮะอันนี้
เสร็จแล้ว ใช่เป็น คามิคัตสึเมืองไทยเขาใหญ่ เป้าใหญ่ของเราว่าเรา ครับ เห็นเลยอ่ะในชุมชนในทุกที่อะมันมีขยะเยอะมาก ครับ แล้วก็จริงๆอย่างที่คามิคัตสึเป็นแรงบันดาลใจมาก ก็เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยแหละค่ะเป็น ครับ บุงเตยคามิคัตสึเมืองไทยอย่างที่พี่กองว่า ตอนไปเห็นคามิคัตสึพี่ ค่ะ ๆเห็นอะไรที่แบบเฮ้ยอันเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจหรือสิ่งสำคัญที่คิดว่ามันเกิดได้เพราะสิ่งนี้ เราเห็นชุมชนเนาะ อืม ที่คนในชุมชนเนี่ยเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นสิ่งเนี้ยเป็นเรื่องหลัก แล้วเขาอยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมเนี่ยมันคือความสำเร็จ จริง ใช่มันคืออย่างเหมือนจริงๆเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงเลยคือถ้าเราเปลี่ยนใจคนได้อะ ครับ นั่นคือคำตอบแล้วคนคนนั้นจะมาสร้างสิ่งดีๆเหล่านี้เอง ครับ ค่ะเพราะเป้าคือถ้าเราต้องการเอาชุมชนเข้ามาเนี่ยต้นแบบมันต้องชัด อ่า ต้องไม่ใช่แค่ถังขยะ ครับ แต่มันคือต้องรู้ว่าเอามันจะมาแบบไหนแยกแบบไหนแล้วมันจะไปแบบไหน ครับ แล้วพอมันไปเนี่ยมันมีเรื่องของการเรียนรู้ทั้งไปแบบเอาไปขายเอาไปบริจาคหรือ ครับ เอามาทำอัพไซคลิงคือมาเปลี่ยน อ่า ให้มันมีชีวิตขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับ อะไรต่างๆ มันก็เลยเป็นพื้นที่ที่มีทั้ง ครับ เหมือนเป็นห้องเรียนด้วย อืม แล้วก็มีพื้นที่เหมือนทำ กิจกรรม งานฝีมืองานอะไรต่างๆ ได้ ใช่อย่างนี้ ขอแวะดีเทลตรงนี้นิดนึงครับ คือแบบเก็บรายละเอียดดีมากนะฮะแม้แต่ขวดพลาสติกนะครับหลายคนไม่รู้นะฮะว่าขวดพลาสติกที่เป็นสี ถ้าเอาไปขายรวมกับขวดพลาสติกใสๆแบบนี้เนี่ยเฮียก็จะไม่รับ เพราะว่าการรีไซเคิลเนี่ยต่างกันนะครับอันนี้ก็จะแบบว่าต้องแยกออกมานะครับแสดงว่าโหสตาฟที่นี่แม่นมากนะครับแม้แต่สีดำเนี่ยนะครับสีดำเนี่ยบางที่ก็จะไม่รับนะครับก็ต้องแยกออกมานะครับผมเนี่ยแล้วก็จะได้ทำให้เราได้เป็นขวดพลาสติกใสแบบเนี้ยนะครับล้วนๆเลยนะครับ ค่ะ ที่จะถูกรีไซเคิลไปด้วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นขวดใสเหมือนกัน บ้านดินเราก็อันนี้ก็คือสร้างกันเองนะคะ ครับและนี่ก็คือบ้านดิน ใช่ ที่พี่ๆบอกว่าร่วมปลูกร่วมสร้าง ใช่ ค่ะ ร่วมสร้างด้วยตัวเองเลยเล่าให้ฟังหน่อยฮะอันนี้ไปเรียนรู้มาจากไหนฮะ เรียนรู้มาจากไปกับพี่โจนจันไดค่ะเครือข่ายพี่โจนจันได แล้วตอนที่ไปอะค่ะ มันก็แบบพอเราเข้าไปอยู่ใช่ไหมพี่พึ่งมันก็เหมือนกับมันเย็นสบายแต่ทั้งที่ เดือ มัน น เมษา เดือ เนาะ นเมษา ครับ ใช่แล้วก็ไม่ได้เปิด เย็นจริงครั้งที่แล้วผมมาเนี่ยมีนวดนะครับ ใช่ ใช่ เป็นแช่มื น้อง แช่ คนหนึ่ง ท้ เข้าไปนวดปุ๊บหายไปเลยครับ หลับเย็นสบายอยู่ในนั้นบ้านดินนี่เย็นจริง บยากาศมัจะต่างกับอยู่บ้านปูนเลย โอ้ ค่ะโจทย์ของที่นี่พอมันเป็นศูนย์เรียนรู้มันจึงไม่ใช่แค่สร้างอาคาร ครับ แต่ว่ามันคือการที่ทุกคนได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปด้วย ในการสร้างพื้นที่หนึ่งแล้วก็ ครับ ให้คนรู้ด้วยว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ว่าใช้เงินในการสร้างนะ แต่ว่าแค่คุณมีมือมีเพื่อนมีวัสดุอะไรต่างๆ คุณก็ทำได้ ตอนพี่ๆมาที่แบบพื้นที่มันว่างเปล่าแบบเนี้ยแล้วเรามาเริ่มทำเนี่ย ค่ะ คนรอบข้างเขาสงสัยไหมครับเขางงไหม สสัย เขา ต มี อนแรกเขาอะ คำถา เห็ ม น อะไร เรา ไหม แบบขับรถมาจอดกันเยอะเขาก็เหมือนมองว่าอันเนี้ยพวกคนเมืองคนมีเงินมาทำอะไรกัน ทำรีสอร์ท อะไรแบบนี้อาจจะ โอ้ อย่างนั้นแล้วเขาก็มาเล่าตอนหลังนะ เออ แล้วพอเราเริ่มแบบโจทย์ก็คืออย่างที่บอกว่าเอ๊ะมันก็ต้องเข้าใจภูมิสังคมเพราะฉะนั้นสังคมมันไม่ใช่แค่พื้นที่ที่คุณอยู่เขาก็ ครับ รู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่เขาย้อนกลับไปในวัยเด็ก ครับ ว่าเดี๋ยวนี้เขาใหญ่เองพื้นที่อาจจะถูกไปเป็นรีสอร์ทหรืออะไร แล้วตัว ครับ ชุมชนที่อยู่จริงๆก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะ ครับ แล้วพื้นที่ที่เคยเป็นตรงเนี้ยมันก็ถูกไปเป็นไร่เป็นอะไร อืม พอมันกลับมาเป็นป่าเป็นอะไร คนรุ่นแบบผู้ใหญ่หน่อยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันย้อนไปเหมือนในวัยเด็ก นั่นก็คือกลับไปให้ทุกคนเริ่มเห็นว่าธรรมชาติหรือว่าการที่เรามีของแบบนี้ในเมืองไทยอ่ะมันก็อยู่ได้จริงแล้วมันไม่ได้ยาก เห็นความสุขที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับได้เห็นทุกอย่างของที่ศูนย์พนาแห่งนี้นะครับหลายคนก็จะต้องอยากรู้นะครับว่าศูนย์เนี้ยเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความรู้กับใครบ้าง ใครสามารถเข้ามาร่วมได้บ้าง และร่วมยังไงได้บ้างครับอยากให้พี่ๆพูดถึงกิจกรรมที่นี่หน่อย จริงๆก็เป็นคนที่เขากำลังมองหาทางเลือกใหม่ของชีวิต อืม หรือรู้แล้วล่ะว่าอยากมาเดินเส้นทางนี้ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มเดินยังไง ถ้าสนใจเนี่ยเราก็จะมีอบรมอยู่เป็นช่วงๆแต่ว่า ครับ เป้าของเราจริงๆก็คือมันไม่ใช่แค่การให้ความรู้ อืม ว่าเราไปปลูกต้นไม้ยังไงปลูกป่ายังไง อืม แต่มันคือการให้เข้าใจว่าการมีวิถีชีวิตแบบนี้เนี่ยมันส่งผลต่อไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารการกิน ครับ แต่มันมีเรื่องของสังคม เรื่องของสุขภาพเรื่องของสิ่งแวดล้อม อืม เรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของคน อืม นะคะการที่มาอบรมเสร็จเนี่ยเราก็จะให้เขาเนี่ยกลับไปในพื้นที่หรือเขาจะออกจากพื้นที่เดิม หรือจะกลับไปในบ้านที่เป็นบ้านเกิดของเขา ครับ แล้วก็ไปเริ่มสร้างพื้นที่เพราะว่าอะไร มันต้องเริ่มจากการมีอาหารการกิน ครับ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีก่อน อืม แล้วก็เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะ
เรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วล่ะ อืม แล้วเราก็อยากที่จะแบ่งปัน ครับ ช่วยเหลือผู้อื่นจริงๆมันก็เป็นโจทย์ที่ว่าในยุคนี้มันเป็นยุคที่มันอยู่คนเดียวไม่รอด มันต้องอยู่กันเป็นสังคมเป็นชุมชน ครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะทำยังไงก็มีโจทย์ของคำว่าชุมชนอารยะขึ้นมา ครับ อารยะนี่เป็นแปลว่าความเจริญ ครับ จริงๆก็เป็นคำพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ อืม 10นะคะท่านก็อยากจะให้ทุกในประเทศไทยเนี่ยมันมีอารยธรรมภูมิปัญญามีความเจริญในอดีตที่ยิ่งใหญ่มาก ครับ ท่านก็อยากให้เราเนี่ยนำสิ่งเหล่านี้กลับมา อืม เพื่อให้คนไทยกลับมาใช้ประโยชน์ ก็เลยเป็นชุมชนอารยะที่เรา ครับ เป็นโจทย์ที่เราอยากจะสร้างขึ้นมา ก็เลยเกิดเป็นอารยธรรม ใช่ ขึ้นมา ค่ะ ใช่ ครับคืออารยธรรมนี่มันเป็นอะไรเป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นอะไรครับพี่ๆตั้งใจอยากให้เป็นอะไร ก็มีทั้งแพลตฟอร์มด้วย เพ ครั ราะ บ ว่าต้องยอมรับว่าพอเราต้องการขยายไปใน อืม พื้นที่ต่างๆเนี่ย ครับ มันไม่สามารถจะมานั่งเปิดอบรม แล้วพวกเราก็ไปตามจุดต่างๆ ทุกที่ได้ อ๋อ มันก็เริ่มบอกว่าถ้างั้นเราทำต้นแบบ ครับ เป็นชุมชนอารยะ ครับ เราก็เลือกชุมชนที่เขาพร้อมเขาอยากจะเดินไปแบบนี้ละเห็น ครับ คุณค่ากันนี้ก็ อืม พอทำเสร็จแล้วก็เอาเนี้ยขึ้นไปสู่โลกออนไลน์ อ่า ให้เห็นเป็นแพลตฟอร์ม แล้วคนข้างนอกสามารถเข้ามาเรียนรู้มา ครับ ดูได้มาติดตามได้เลยว่าสมมุติบ้านพี่ก้องกรีนทำอะไรเขาก็มาเริ่มดูพี่ก้องเริ่มจากไม่เป็นอะไรเลยนะ พี่ก้องเริ่มไปขุด คล้ายๆโซเชียลมีเดีย ใช่ ใช่ นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่ง อ๋อ เนาะ มันเป็น ค ครับ นที่สนใจที่อยากจะหาทางออก ค ใน รับ ชีวิต แต่ว่ามันจะเป็นรูปธรรมให้เขาเห็นชัดขึ้นว่า ครับ อ๋อมันเป็นแบบนี้นะแล้ว ครับ แต่ละสถานที่แต่ละแบบมันก็มีบริบท ครับ ใช่ มีความมีเอกลักษณ์ของตัวของเขาเอง ครับ มีความชอบ ซึ่งเขาก็สามารถได้ไปเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเขาชอบแบบนี้เขาก็ทำตามนี้ได้ และเห็นว่ามีอารยะแคมป์ด้วย อันเนี้ย ใช่ไหมครับ และแคมป์ คือ ก็ อะไรฮะ เป็นโจทย์เนี่ยแหละ คือคนที่อยากเข้ามาทำแบบนี้เขาอยากสร้างชุมชน ครับ แล้วมันเป็นโจทย์ที่เรารู้ว่าไม่ใช่แค่มีพื้นที่มีกิน ครับ แต่มันคือชุมชนสังคมที่ต้องอยู่ร่วมกัน และการเป็นสังคมที่มีพลังแบบนี้มันก็เลยเกิดเป็นอารยะแคมป์ก็คือเป็นแคมป์ที่อบรมให้คนเนี่ยอบรมเสร็จลงไปเจอที่จริงที่เป็นชุมชนแบบนี้ไปเข้าใจบริบทว่าอ๋อถ้าเราจะไปเชื่อมชุมชนแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าไปหาเขายังไงเพราะเราเป็นคนเมืองนะครับ แล้ววันที่เขาอยากไปทำชุมชนเนี่ยเขาก็มีเพื่อนทั้งเพื่อนอบรมด้วยกันมีครูเพราะอย่างเงี้ยปุ๊บการเริ่มต้นในจุดที่เขาจะไปเริ่มเป็นชุมชนอารยะของเขาเองเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับที่จะต้องมาจัดที่ศูนย์พัฒนานี่ไหม ก็เริ่มจากอบรม เราก็จะปูพื้นฐานแบบ3วันก่อนเนาะ ให้เรียกว่าอยู่สบายหน่อยหนึงก่อน ครับ เพราะว่าอยู่ดีจะเปลี่ยนเดี๋ยวช็อก คือเราจะสอนก่อนด้วยค่ะ สอนให้เขาเรื่องของทฤษฎี แล้วก็มีการวิธีปฏิบัตินิดนึงซึ่งเขาให้เขาอย่างน้อยเป็นเบสิกพื้นฐานที่ว่าออกไปแล้วเขาจะต้องเจออะไรประมาณนี้ ครับ อย่างน้อยเราปูพื้นให้เขาก่อน ค่ะ ไม่ใช่ออกไปแล้วฉันทำอะไรไม่เป็น ใช่ มันจะปูพื้นฐานที่เนี่ย3 วัน แต่ว่าอย่างที่บอกก็รู้ทฤษฎีอย่างเดียว ครับ ไม่น่ารอด หลังจาก3วันนั้น ก็พาไปพื้นที่จริง แต่ว่ายังเป็นพื้นที่จริงที่เป็นศูนย์เรียนรู้เหมือนกันแต่อยู่ที่น่านก็เป็นชุมชนต้นน้ำน่าน ครับ คนก็จะเริ่มรู้มันอยู่ได้จริงนี่มันอยู่แบบว้าวด้วย อะไรก็อร่อยผักเผือกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ครับ ดิน เสร็จ น้ำป่าสมบูรณ์ ใช่ใจก็เริ่มพร้อมแล้วคือเขิมแล้วแบบ ครับ เฮ้ยเชื่อแล้วว่าทำได้ฉันก็ทำได้ อืม ก็พาไปเลยขึ้นไปเขาหัวโล้นจริง ๆ เลย อ๋อ เพื่ออะไรเพื่อไปดูว่าแล้วชุมชนที่เขาไม่มีอะไรเลยอะ ครับ แล้วเราจะเริ่มกันยังไง ครับ เพราะฉะนั้นมันเห็นทั้งเรื่องที่เป็นด้านที่ดูเหมือนอาจจะดูยากลำบากกับด้านที่เอื้อกับต่อใจเนาะให้ ครับ เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณค่าที่เราอยากไปค้นหา ถ้าคนสนใจยังเปิดอยู่เรื่อยๆไหมครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายมีเงื่อนไขยังไงบ้างครับ ก็ต้องติดตามค่ะติด ครั ตา บ มที่ Facebook ครับ ค่ะมี ค่ะ ของพึ่งตนเพื่อชา พึ่งตนเพื่อชาติ ติเนาะแล้วก็อารยธรรม ครับผม มีค่าใช้จ่ายไหมครับ ถ้าอยากจะเข้ามาอบรม ก็ไม่มี ไม่มี เลย เพราะว่าตั้งใจว่าอันนี้ก็เป็นส่วนที่พวกเราทำได้ แต่ส่วนอื่นเนี่ยก็มาช่วยกัน ครับ ใช่ เราก็เหมือนเนี่ยแหละแบ่งปันด้วยวิธีนี้ใคร อืม มีอะไรที่พอจะมีศักยภาพทำได้ก็ ครับ ทำ ท้ายที่สุดอยากจะให้พี่พึ่งพี่นี้เล่าถึงความรู้สึกก็ได้ครับว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดณตอนเนี้ยที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันชัดขึ้นเนาะความเร่งด่วนที่มันชัดขึ้นเนาะทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปภัยธรรมชาติอะไรความมั่นคงอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับคิดว่าอะไรสำคัญมากๆในตอนนี้ครับ เราไม่สามารถอยู่ในโลกแบบ อืม วิธีเดิมๆได้อีกแล้ว อยากให้ทุกคนก็เหมือนกับกลับมาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เราทำได้ ก็ที่สำคัญที่สุดตอนเนี้ยพอมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วเราจะมานั่งรอว่าแบบทำไมคนนี้ไม่ทำรัฐบาลไม่ทำหรือใครไม่ทำอ่ะแต่เวลามันเดือดร้อนอ่ะเราก็ไม่รอดก่อนแล้วเนี่ยการที่เราลุกขึ้นมาแล้วให้พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดก่อนเลย ไม่ว่าเราจะลุกขึ้นมาทำให้เอาง่ายๆก่อนสุขภาพให้ดี ครับ เรื่องอาหารการกินหรือว่าการสร้างพื้นที่ในสิ่งแวดล้อมเล็กๆของเรา
อย่างน้อยเราก็พอรอดแล้วพอเราพึ่งตัวเองได้ ถ้าเรา ครับ มีเยอะกว่านั้นเราก็ช่วยกันได้ ครับ แล้วพอเราเริ่มจากจุดเนี้ยมันจะเริ่มทำให้โอกาสที่เราจะเข้มแข็งแล้วไม่ต้องรอคนอื่นเนี่ยมันเป็นภาระของกันและกันน้อยลง แล้วพอเราทำสิ่งนี้ได้เนี่ยเราจะมั่นใจขึ้นแล้วทำเรื่องใหญ่ขึ้นก็เป็นอันที่คิดว่ามาทำอย่างนี้กันเถอะไม่ต้องรอ แล้วก็ ครับ ถ้าสนใจก็มาดูในแพลตฟอร์มเราได้เลย เพราะ ครับ ว่าถ้าเข้ามาดูแล้วสนใจอะไรเนี่ยสามารถอินบ็อกซ์เข้ามา อืม หรือว่าติดตามไปทริปกับเรา ซึ่งก็ ครับ น่าจะเริ่มเปิดทริปในปีหน้าช่วงนี้เป็นช่วงทดลองอยู่ก่อน ครับโอเคครับวันนี้ได้ทั้งแรงบันดาลใจนะแล้วก็ผมว่าเห็นทางรอดเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความสุขที่สำคัญคือเห็นความมหัศจรรย์เนาะเนี่ยจากเปลี่ยนแปลงพื้นที่นะครับจากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับกลายเป็นชีวิตกลายเป็นอาหารกลายเป็นความมั่นคงนะครับและก็กลายเป็นความสุขนะครับหลายชนถ้าสมมติว่าได้รับแรงบันดาลใจสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับของที่ศูนย์พันนาแห่งนี้นะครับ ค่ะ โอเควันนี้ขอบคุณพี่มีพี่พึ่งมากเลยนะค ข รั อ บบ คุณนะคะ ครับ ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือ Green Day 1 วันกับพี่ก้องกินกรีนครับวันนี้ดูแลวใจฟูได้แรงบันดาลใจกันใช่ไหมครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจพี่พึ่งพี่มีแล้วก็ทีมงานเครือข่ายของศูนย์พันนาเขาใหญ่ด้วยนะครับผมรวมถึงถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากเลยครับฝากกดติดตามช่องก้องกินกรีนไว้หน่อยนะครับหลายคนกดติดตามมาแล้วขอบคุณมากแต่ว่าหลายคนเข้ามาดูแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามเลยยังไงฝากให้กำลังใจนะครับกดติดตามเราไว้หน่อยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับและถ้าอยากจะให้เราไปเล่าเรื่องไหนนะครับที่ดีต่อใจและก็เป็นต้นแบบของความยั่งยืนความกรีนนะครับก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย